โอ้โอ้พ่อแม่พี่น้องฝนตกผู้ตัวนั้นครับอู้ลมพัดแห้งส่วนทีมงานพวกเราเขาคักคักดูขอช่อยกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุคนยินดีตอนรับเข้าสู่2 บ่าวปอสำหรับตอนเช้ามื้อนี้เฮากะคือเก่าไปไฮของพอโตกเนาะจังได๋กะทุกคนติดตามเบิ่งลุงพี่อายขึ้นไปเก็บอันนั้นมากมีเนาะนะมีตำรับชื่อว่าดีใจดอกก็ดูเจ็บตายให้ได้ดอกดอกดงก็ดีเอาเจ้าเป็นอะไรจะได้ดีกว่าตีไทยอะไรทีมงานที่พัวแม่ดอกนอนได้กบพุ่นน่ะปลาเขานอนอยู่นี่เนาะเขาไปใส่กับดักนกมีกระปูไปนำพุ่นนี่กระดังไฟเนาะเพื่อจุยาสูบนี่แหละงานพวกเขาอย่างมาจากบ้านกะเมื่อยพอสมควรผ่อนก่อนจะมาจึงลงไปเสียหญ้าโอ้พ่อแม่พี่น้องนี่กระป๋อมหัวแดงอ้าวบ่แม่นกระป๋อมโอ้ใครคือกระป๋อมได้นี่โอ้แปลกสุดๆเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาสิกินหรือบ่ยอดอันนี้ถ้วยบวงกระปะว่าเขากับบเรือเลยทีนี้มีเขียดมีเบาเปลือกทีมงานพวกเขาข้าวแห้งมื้อนี้นี่ไปเสียหญ้าให้ผู้นี้แล้วก็มื้อต่อไปไปเสียหญ้าให้พวกเขาอีกหลายคนจึงเบิดไวเนาะพี่น้องเอาผักสูบกอกสูบยังโอ้คือแดงคือตัวกระป๋อมเลยมีมือหางอันนี้ก็คือขาของมันโอ้นี่เอาออกอันนั้นของกินปลาซินเม่นเขาใส่อันนั้นนี่หน่อไม้เขาซุปหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องแล้วนี่กับเอลจ่าเป็นแจงจ่าเจ๋งจ่าอะไรนี่ข้าวปลาข้าวมันเต็มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่โอ้ข้าวมันเต็มเลยนี่ดาวก็อย่างเอลจ่าบ้างอ่ะมาละเวทเช่นโจอันนี้ก็ยาสูบแต่ละมื้อนี่
พกติดตัวเลยพวกนี้ สูตรตลอด aku tahu aku sering kau kerek tahu ของเวลาส John yang pasal jauh. ไอ้กะเลยจ้ากันนายอยู่ประหยัด Ada apa jam ke opnya. มีอันนั้นเอ็มไปนำเขาตือสงสัย เลยไอ้เด็ก สงสัยอันนั้นไม่เท่าคนนี้สิพรลำวงอยู่กลางให้เป็นถือเอ็มด้วย MP3 พี่น้องมือที่สองเอาไปเสียหญ้าอันนี้ก็คือเราเสียมือวานจนหอดทุนหอดเทียงเลย ตอนแรงเราได้เสียแต่ว่าก็บ่ได้ท้ายเพราะมันพี่น้องมีแต่ไปเสียแต่ลุมอีกไปเสียบอลนี้เนาะพี่น้อง Kentang mati ni kau lain kentang tahin. Nun lampu ani. Dan nun tau hita. Tiada lagi lagi tu deh kata. Leng. Đây kita lên em tới cho ăn ta tiếp. Đã kita lo con lên nào. Cô tắc với cô coi. Tự dần tao á nào dần phải. Tự giang ngái là tự tao á. Chỉ cô là tự tao á. Tại giang ngái hờ. Anh hệ tự bỏ là dạ. Dạ. Có băng phăng đó đâu. Tại dạ. Tao tao nào dần phải. Tự dần. Và ta con dân con. Tao không hiểu. Lợn tao hệ là มีบ่าวเลยนะมาเห็น คุยอยากเห็นบาทแต่ปากนอนหนึ่งคือดาวคือจ่าจ่าเศร้าเศร้าที่เบนบาทแต่วางกล่องแต่ก็คือเต้ามือคนเต็มอันนั้นคนแหลงลำดวมปากประหยัดดวมตัวจ่าโอ้อันนี้เป็นเด็กเจ้าตาดาวดอกบานlà hữu dụng à thành cứ trôi với đời lâu chạm cho đồ mình có hai phần đi đời đi chạm từ đào bên đi đời tôi từng đi chạm mình còn từng hài mà đi chạm bây giờ không chạm là khả năng thu vé từ bây giờ tôi từng phá mình đang cần phải đệm này chừng rồi chừngหกคณะตอนนี้กะ12 โมงแล้วบางทีเขาพักกินข้าวเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง เรามาได้ดอย thì bà nàng là dễ tại mà lấy lụt con là bị nặng bảo đào như tại vì là đào lao thật buồn na sờ đông ở xã ai đào thành như nặng để ăn thế tại vì là lao thành thật đồng ba mang tạo ở trong trời เขานี่เฮ็ดงามเฮาบ่เฮ็ดงามบ่เป็น buồn thành thật đồng thành thật cái sen tao được kèm mìnhรักล
ดาตาราคนไทยกับเรา บันเลยนี่เลยไป เฮ้ไปสิเบิดแล้วเขาเอามาจากพูนจากไกลๆปลานี่แหละอันนี้ยังในเดียวให้มันแล้วและกะกินพักกินข้าวเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าของกินแล้วและเมียบ่เปลือกเฮ็ดไว้ว่าเขาสิไปเบิ่งว่าของกินหยังเพิ่นเฮ็ดแค่ไหนบ่ฮ้อนคันว่าฮ้อนนี่บ่ฮอดนี่ดอกอันนี้เย็นเพราะว่ามันห่มมันบดแน่ เดี๋ยวเลยโอ้ยคำยันเราก็อาเจ้า เอาเลยเดียวเอาเฮ็ดให้มันแล้วพักกินข้าวเปิดแล้วสีแดงมันเป็นเดินทางมื้อเที่ยงพี่น้องกองไว้แบบนี้แหละเนี่ยเพราะว่ามันหกหลายพูดบอนที่ว่ายังบ่ทันเสียเต็มแต่หญ้ากกข้าวนี่ส่วนน้อย ให้เจ้าของ เจ้าของให้ ของให้ โอ้ ปีหน้าได้เข้าลาย แม่น ร้อยสอง ถ้าร้อยซอบนี่คะแนนอยู่ผักกินมักแตงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้กับน้องๆที่มาไปใส่กับดักนกนี่กับหัวหน้าเจ้าของให้นี่แหละบ่ฮู้ว่าเขาสิได้นกหรือบ่โอ้ปาดคักของกินเป็นสิแซ่บอยู่นี่ของกิน ก็ปีดาดอย โอ้ น้องก็ดาวก็มาสิปีดาว ทดสอบแซ่บหรือบ่ข้าวปนกับซีนหมูแล้วก็มีเขียดหรือว่ากบที่เขาเหยืองเนาะ ประยำปีดาวประยำเอ้ยดอกกระบาดดอกดีจะคือดอกเปล่าดอก โน่มาตัวเด็กแล้วก็สับ ดอกไงได้ค่ะ บาเลยเด็กกะอ่ะ บาดของกินมาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนี่เนี่ยบ่เปลือกเห็ดของกิน ที่ดอกจาลำที่เก่ากันเทศเป็นลงมือ ลงมือคักดิเพราะว่าบ่มีบวงเขาใส่จองก็ได้เจ้าเขามัน ดีที่กลาง หมามาบัง ขอช่วย ดอกเหล่าลงกระ แย่ ดังกันดอกในบรรลับแม่มา อ่ะฮะนกอากูใส่นี่ ให้หนูหมาจะมาดังจะมาคืนแซ่บเลย ลูกเป็นดอกก็ ก็เลยมาแบบยังขโมยกราว มักอึ ปล่องแซ่บแซ่บเอาคุณแซ่บให้มาไว้ก็จะดอกมาสัก
ที่เฮามาเที่ยงป๊าดฝนตกหนักพ่อแม่พี่น้องพุ่นทางบ้านเฮาก็คือฝนตกแล้ว แต่ว่าทางให้พอโตกนี่ลมพัดแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้คุณน่ะว้าเรากันยังเสียงานบางทีกาสิเมือพัดอยู่เที่ยงฝนกำลังมาพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยความแห้งโอ้ฝนตกแห้งทั้งลมฝนตกหนักขนาดมื้อนี้ถึงลมพัดเบิ่งอันนั้นพูดเอาไปเข้าเที่ยงเอาเพราะว่าเฮาไปเก็บหมักมีบางทีไปเข้าเที่ยงฝนตกแห้งแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ลมแห้งอุ้ยเป็นตาญาณพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ฮั่นมันมาแล้วโอ้สิโอ้เข้าเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ห้ามเลยอันนั้นมักมีอันเอาไปเก็บบางทีเต็มกระพาปาดเปียกแล้วลมพัดแห้งขนาดทั้งฝนตกคุณนะมืดครึมเลยผู้ตัวนั้นเขาก็บ่เห็นรอดอยู่บ่อันนั้นเทียงพอดอกเบิ่งสภาพก็คือสิบ่คักและนั่นนี่โอ้แห้งขนาดฝนตกมื้อนี้โอ้พ่อแม่พี่น้องฝนตกมื้อนี้นี่แห้งขนาดทั้งลมพัดส่วนทีมงานพวกเราเขาไปในเที่ยงแล้วปาดมืดครึมเลยเบื้องหันนี่ฝนตกแห้งแต่ว่าฝั่งนี้ก็ยังบ่ค่อยแห้งอีกฝนตกแห้งบางทีเนาะเพิ่งลมพัดเป่าปอกบ่ทันท้ายพ่อแม่พี่น้องตอนมันเอาไปอันนั้นทงยางจนสูงสุดเลยเพราะว่าเฮาปิดเครื่องฝนแบบนี้นี่ยะที่เฮาเสียมันบ่ตาย